กินเป็นไหมI'll have some. Dangmo, can you tell your mother we eat chestnuts at Christmas in England? อ๋อชีนัทคริสต์มาสจริงๆเลย Yeah, special food for Christmas. อันนี้หั่นอันบ้านเราหั่นแต่ที่นี่เราก็คือกินก่อนคริสต์มาสบ้านเราป้าไม่เห็นมันเน่ามันอ่อนบ้านเราไม่เห็นเหรอHow long does she take to roast the chestnuts? I'm not sure. She have to do this and we have to taste about this. If it's okay, we stop. But not okay, we can do it. So half an hour? About this. Half an hour of roasting. Not yet. Not yet. ไม่เข้าหรอกเหรอทุกแล้วนี่เรื่องบุฟเฟ่ต์ทำบริษัทเรื่องเสิร์ฟบุฟเฟ่ต์ต้องเสิร์ฟบุฟเฟ่ต์แล้วทำน้ำนี่มาล่ามาล่า อ๋อหม่าล่า มาล่าปลาของเยอะเทปตัวนี้ Chestnut from เทปกระดาษที่ my country is very strong, not different from Chinese, but อร่อยเค็มๆได้หรอได้หรอ Different from Chinese, but Yeah. same as English. Same. Same. Really? Go into your kit. มันจะบอกว่าคือยี่ของจีนนะเยอะเป็นกล่องนะคือหนึ่งเก่าลัดเก่าลัดก็มันก็ยังไงทำ แล้วเขาต้มก็ต้มอย่างมะพร้าวโอ้เป็นเชือกมันเป็นเงี้ยครับการกินมะพร้าวก็แล้วไม่อยากเข้าวันท้องจางก็ Come now. กินแล้วแต่กำลังอ้วนตกถือว่าอ้วนเพิ่มขึ้นไม่ได้ผิดเรื่องของนี้นะแต่ก็พอก็ป่าอยู่ มูทุกข์ลองไปเม็ดหนึ่ง แซ่บเลย